ชุดนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของวิญญาณแล้วก็เทคโนโลยีนะครับหลายคนอาจจะงงว่า2 อย่างนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกันได้ไงนะครับเอาเป็นว่ารวบรัดว่ามันเป็นวิญญาณที่อยู่ในเทคโนโลยีนะครับซึ่งเทคโนโลยีในที่นี้เนี่ยก็คือเรื่องของเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งผมเนี่ยมองว่าตัวเครื่องพิมพ์ดีดเองเนี่ยมันก็เป็นประดิษฐกรรมชนิดหนึ่งที่มันมีแง่มุมที่น่าสนใจมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรานับว่าบางส่วนของเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันก็คือต้นแบบของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ในทุกวันนี้นะครับคือพูดง่ายๆก็คือเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับสะพานเชื่อมต่อของซอฟต์แวร์แต่ว่ามันอยู่ในรูปของฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็มิติที่ผมมองว่าเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันน่าสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของการที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบันทึกข้อมูลของโลกนะครับในเวลาต่อมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะเน้นในวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเครื่องพิมพ์ดีดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกิดขึ้นหลังจากการเกิดขึ้นของเครื่องพิมพ์ดีดแล้วกันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรอบของสังคมไทยนะครับแน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงเครื่องพิมพ์ดีดในปัจจุบันเนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับคือสมัยก่อนเนี่ยเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันก็เคยเป็นสัญลักษณ์ของสำนักงานสมัยใหม่ในระบบอุตสาหกรรมใช่ไหมครับเป็นเครื่องมือในการผลิตเอกสารของระบบธุรกิจสากลนะครับเป็นภาพแทนของนักเขียนทุกประเภทเลยนะครับตั้งแต่ข่าวไปจนถึงวรรณกรรมนะครับรวมไปถึงเป็นภาพจำหนึ่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปัจจุบันเนี่ยความหมายเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างแต่ว่าที่หายไปแน่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของความทันสมัยซึ่งมันก็ถูกแทนที่ด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบันทึกข้อมูลนะครับโดยที่มีคอนเซปต์ก็คือความรวดเร็วในการบันทึกข้อมูลนะครับมีความเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกันสะดวกสำหรับการอ่านทำซ้ำแล้วก็เผยแพร่นะครับโดยที่รูปแบบของตัวอักษรที่ออกมาเนี่ยจะคงเดิมตลอดไม่ว่าใครจะเป็นผู้เขียนนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่การเขียนด้วยมือเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ในเวลาที่เท่ากันนะครับแล้วก็องค์ประกอบทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทำให้เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยก้าวเข้ามาแทนที่การเขียนด้วยมือในการบันทึกอย่างเป็นทางการนะครับได้อย่างเด็ดขาดจากภาพเนี่ยก็คือลายมืออารักษ์นะครับที่ถูกใช้เป็นทางการสำหรับการบันทึกในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่5นะครับก็คือก่อนที่เครื่องพิมพ์ดีดจะเข้ามาสังเกตได้ว่าลักษณะตัวหนังสือที่ถูกเขียนขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นตัวเอ็นใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลายมือปกติในการเขียนภาษาไทยนะครับก่อนที่จะมีตัวพิมพ์ถือกำเนิดขึ้นมาก็เข้ามาปรับโครงสร้างของตัวอักษรไทยเนี่ยให้มันมีลำตัวที่ตั้งตรงเครื่องพิมพ์ดีดถูกนำไปใช้ในการเขียนอย่างหลากหลายนะครับโดยอยู่ในฐานะของต้นฉบับไม่ว่าจะเป็นต้นฉบับของจดหมายใบประกาศเอกสารราชการนะครับก็เลยถือได้ว่าเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันก็มีสถานะของความเป็นแบบแผนที่กำหนดโดยอำนาจทางการนะครับคล้ายๆกับสิ่งพิมพ์ที่ออกจากโรงพิมพ์แต่อาจจะอยู่ในระดับที่ต่างกันนะครับหลังจากได้รับสถานะแบบแผนทางการเนี่ยจากการเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับมันก็เกิดอีกภาวะหนึ่งขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็คือเกิดความต้องการที่จะระบุอัตลักษณ์ของมนุษย์เพิ่มเติมลงไปในจดหมายซึ่งวิธีที่เขาใช้เนี่ยก็คือการเซ็นชื่อกำกับลงบนท้ายจดหมายหรือว่าข้อความที่ถูกตีพิมพ์นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็นิยมทำกันอยู่ในปัจจุบันนะครับเราอาจคิดง่ายๆเลยว่ามันคือร่องรอยของความเป็นมนุษย์ที่ยังเหลืออยู่นะครับในการใช้เครื่องพิมพ์ดีดในการบันทึกหรือว่าเขียนเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับมีจดหมายอยู่ชนิดหนึ่งที่ไม่นิยมใช้เครื่องพิมพ์ดีดในการเขียนเลยนะครับก็คือจดหมายส่วนตัวที่ถูกเขียนขึ้นระหว่างการเดินทางนะครับนอกจากเรื่องของความไม่สะดวกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ผู้เขียนเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความเป็นทางการมากเท่ากับความเป็นมนุษย์ในการสื่อสารระหว่างกันนะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของโอกาสในการเข้าถึงซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเครื่องพิมพ์ดีดได้นะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของแบบตัวอักษรในเครื่องพิมพ์ดีดนะครับซึ่งมีแบบและขนาดเดียวตลอดการให้ใช้งานเพราะงั้นไม่ว่าเราจะเขียนจดหมายประเภทไหนเนี่ยทุกความรู้สึกมันก็ถูกถ่ายทอดผ่านเสียงเดียวนะครับก็คือแบบอักษรของเครื่องพิมพ์ดีดรุ่นนั้นเราอาจจะใช้เทคนิคบางอย่างเพื่อเพิ่มความพิเศษได้ครับเช่นเปลี่ยนริบบิ้นสีนะครับหรือว่าขีดเส้นใต้เพื่อสื่อถึงอะไรบางอย่างหรือว่านำมาพิมพ์ซ้ำเพื่อให้ได้ตัวอักษรที่มีความหนาขึ้นความต่างนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่แรงกดนะครับที่มันก็ต่างกันไปตามเพศวัยหรือว่าอารมณ์ในช่วงเวลานั้นนะครับมองจากปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า
ตอนนั้นเนี่ยมันมีช่องทางในการแสดงออกน้อยมากนะครับถึงแม้ว่าเครื่องพิมพ์ดีดในยุคหลังๆเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนแบบอักษรได้แต่ว่ามันก็ไม่สามารถเทียบได้กับฟอนต์เมนูในคอมพิวเตอร์ได้อยู่ดีนะครับหน้าตาของตัวอักษรในเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันก็คือแบบตัวอักษรธรรมดาที่เคยพูดให้เสียงข้อความชนิดใดก็ได้นะครับไม่จำกัดเรื่องหรือว่าลักษณะการแสดงออกด้วยความที่แบบตัวพิมพ์ดีดเนี่ยมันเคยผ่านความเป็นของสามัญที่ใครๆก็ต้องอ่านนะครับผ่านสภาพที่เรียกได้ว่าคุ้นชินจนอ่านได้คล่องแถมยังถูกบังคับให้อ่านในขนาดเดียวนะครับฉะนั้นไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่เนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะอ่านมันต้องสร้างความสามารถในการอ่านขึ้นมารองรับเพราะว่ามันเคยเป็นทั้งหมดของการทำงานนะครับถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบแบบอักษรพิมพ์ดีดกับแบบอักษรคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยความสวยงามชัดเจนมันก็ไม่สามารถที่จะเทียบกันได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าความสามารถทางการอ่านของคนเนี่ยมันไม่เคยที่จะคงที่เมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าแบบตัวพิมพ์ดีดเนี่ยมันเคยเป็นแบบตัวอักษรธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยแบบตัวอักษรพิมพ์ดีดเนี่ยมันกลับไม่ได้มีสภาพความเป็นอักษรธรรมดาอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเวลาเรามองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็จะติดเรื่องราวที่แบบตัวพิมพ์ดีดเนี่ยมันเคยผ่านมามันเลยถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความลึกลับอาชญากรรมคดีความหรือว่าความตายไปจนถึงผีสางครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการถูกสวมด้วยนิยามแวดล้อมเก่าในมุมมองของคนรุ่นใหม่นะครับและหากต้นฉบับที่ออกจากเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันเคยเป็นการจัดหน้าและเรียงพิมพ์อย่างเป็นระบบเราก็คงต้องนิยามคำว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยกันใหม่สำหรับปัจจุบันนะครับสิ่งนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าความต้องการแล้วก็มาตรฐานของมนุษย์เนี่ยมันมากขึ้นเสมอนะครับตัวพิมพ์ดีดเนี่ยคือตัวอย่างของเสียงที่เคยเป็นตัวแทนของความทันสมัยแต่ว่ามันก็มีชะตากรรมที่ผูกพันไปตามแวดล้อมของสังคมแล้วก็วิธีคิดมุมมองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งในช่วงเวลานั้นแบบตัวอักษรแล้วก็ความสามารถทางการอ่านเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของความคุ้นชินนะครับหลายครั้งเนี่ยเราก็หลบอยู่หลังความขี้เกียจที่จะไปทำความคุ้นเคยกับมันจนในที่สุดเนี่ยเราก็ต้องมาทำความคุ้นเคยเพราะว่ามันเป็นภาวะจำยอมนะครับที่ถูกจำกัดโดยเทคโนโลยีในท้ายที่สุดแล้วใครเป็นผู้ออกแบบตัวพิมพ์ดีดนะครับเท่าที่ผมหามาได้เนี่ยคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็คือทราบเพียงแต่ว่าแบบตัวพิมพ์ดีดไทยเนี่ยถูกสร้างขึ้นที่ Molding Department นะครับของโรงงาน Smith Premier ซึ่งเป็นแบรนด์ของเครื่องพิมพ์ดีดไทยรุ่นแรกนะครับรูปร่างหน้าตาของแบบตัวอักษรเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกับตัวพิมพ์ตระกูลบัตเลแล้วก็ธงสยามซึ่งผมเนี่ยเข้าใจว่าทั้ง2ตัวพิมพ์นี้เนี่ยถูกนำมาเป็นต้นแบบของตัวพิมพ์ดีดนะครับสรุปก็คือแบบตัวพิมพ์ดีดเนี่ยถูกเจ้าของเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ดีดที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยสร้างขึ้นโดยมีต้นแบบจากตัวพิมพ์ไทยที่ชาวต่างชาติขออภัยครับที่ชาวต่างชาติสร้างขึ้นอีกเช่นกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าความเป็นไทยในตัวพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจหมายถึงแค่การที่เราอยู่ในสถานะของผู้ใช้งานหรือผู้ที่อ่านมันออกเท่านั้นครับมาถึงชิ้นส่วนที่เป็นต้นแบบของวิธีการป้อนข้อมูลในปัจจุบันนะครับก็คือตัวแป้นพิมพ์ดีดเชื่อหรือไม่ครับว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์โลกได้บนแป้นพิมพ์ดีดอย่างเช่นเรื่องราวของเครื่องหมายเงินตราในสกุลเงินต่างๆนะครับเครื่องหมายเงินตราเนี่ยที่ถูกวางไว้บนแป้นพิมพ์มันก็สะท้อนถึงอำนาจเศรษฐกิจของประเทศเจ้าของสกุลเงินในเวลานั้นนะครับแล้วก็เหตุผลที่เราควรรู้เรื่องราวของแป้นพิมพ์เนี่ยเพราะว่าผมคิดว่ามันคืออุปกรณ์ที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยในชีวิตประจำวันของโลกสมัยใหม่ครับเราจึงควรรู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการตัดสินใจแบบไหนอย่างไรแล้วมันส่งผลอะไรกับการดำเนินชีวิตของเราบ้างนะครับหลายคนอาจไม่ทราบนะครับว่าเราสามารถที่จะพิมพ์เครื่องหมายบางตัวได้โดยตรงจากแป้นนะครับแต่มันอาจจะต้องใช้วิธีการกดอีกแบบกดเช่นการกดค้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีแบบที่เราไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้โดยตรงจากแป้นแต่ว่ามันก็เรียกใช้ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีแบบที่สามารถพิมพ์ได้ตามปกติแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่บนแป้นนะครับแล้วก็แป้นพิมพ์ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกแป้นนึงที่ซ้อนทับกันอยู่ซึ่งผมคิดว่านักออกแบบเนี่ยก็ควรที่จะรู้จักเครื่องหมายต่างๆที่อยู่บนแป้นทั้งหมดนะครับนอกจากรู้จักวิธีการนำเครื่องหมายเหล่านั้นไปใช้เนี่ยก็ควรจะรู้จักวิธีการเรียกใช้เครื่องหมายเหล่านั้นด้วยนะครับคราวนี้เราจะมาดูเรื่องของพัฒนาการของแป้นพิมพ์ในแต่ละยุคนะครับถ้าเกิดลองไล่ไทม์ไลน์คร่าวๆเนี่ยจะพบว่าความแตกต่างในแต่ละช่วงของการพัฒนาแป้นเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในหลายรูปแบบนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ล้วนถูกพัฒนาขึ้นบนความต้องการเดียวกันก็คือเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวเลเยอร์ของปุ่มเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ถูกจัดวางแบบ
เรียงตรงกันทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับเนื่องจากปุ่มที่มันมีจำนวนมากเนี่ยก็เกิดจากแป้นที่มันเป็น2ชั้นนะครับก็คือไม่สามารถที่จะยกเลื่อนแค่พิมพ์ได้ก่อนที่ต่อมาเนี่ยเครื่องพิมพ์ดีดจะพัฒนามาเป็นแบบที่สามารถยกเลื่อนแค่พิมพ์ได้มันก็เลยทำให้จำนวนปุ่มเนี่ยมันลดน้อยลงเพราะว่ามันสามารถที่จะบรรจุตัวอักษรได้2ตัวต่อ1ปุ่มแล้วคราวนี้มันก็เลยมีการจัดวางปุ่มให้มีการเหลื่อมกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการวางตำแหน่งตัวอักษรลงบนปุ่มต่างๆซึ่งผังการจัดวางที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือแบบที่เรียกว่า QWERTY นะครับความต่างนอกจากนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับแต่ละภาษาแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือลักษณะกายภาพแล้วก็กลไกการทำงานของปุ่มซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันก็เริ่มจากแบบที่ต้องใช้แรงในการกดสูงมากนะครับก็คือกดแล้วจะได้ตัวอักษรลงบนกระดาษทันทีซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเราปัจจุบันเนี่ยเรายังใช้แป้นพิมพ์ที่มันต้องใช้แรงขนาดนี้ใช้ไปนานๆแล้วนิ้วเราก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยครับก่อนที่ต่อมาเนี่ยมันก็มีการพัฒนาใช่ไหมครับมันก็ค่อยๆลดการใช้แรงจนกลายเป็นแบบพิมพ์สัมผัสอย่างเช่นในแป้นคอมพิวเตอร์นะครับวิธีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ตัวอักษรลงบนหน้าจอเลยหรือว่าพูดง่ายๆคือมันคือการอินพุตลงเครื่องคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับคราวนี้ในยุคของแป้นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ยังมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการเกิดขึ้นของปุ่มคีย์คอมโบนะครับก็พูดง่ายๆว่ามันเกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นปุ่มนำทางสำหรับเรียกใช้คำสั่งที่มากขึ้นตามศักยภาพของเทคโนโลยีนะครับซึ่งแป้นชนิดนี้เนี่ยเราเรียกว่า physical keyboard หรือว่า hard keyboard นะครับปัจจุบันเราอาจจะคุ้นเคยกับแป้นอีกแบบที่เรียกว่า virtual keyboard หรือว่า soft keyboard ซึ่งเป็นแป้นที่จำลองอยู่บนหน้าจอ device ขนาดพกพาของเรานะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมี virtual keyboard ที่ไม่ได้จำลองอยู่บนหน้าจอแต่ว่าฉายภาพลงไปบนพื้นที่จริงนะครับแล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็คือหน้าตาของแป้นนะครับคือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีกายภาพของแป้นอีกต่อไปถูกต้องไหมครับใช้เพียงแค่การสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไปถึงขีดสุดเนี่ยเราก็จะวนกลับมาใช้แป้นพิมพ์ที่สามารถพิมพ์แบบสัมผัสได้แล้วก็ต้องอยู่ในรูปแบบที่ย้อนยุคนะครับจะเห็นได้ว่ารูปแบบของแป้นเนี่ยพัฒนาไปตามอุปกรณ์หลักที่มันสังกัดนะครับเราอาจใช้นิ้วมือในการ input หรือว่าใช้เสียงในการ input แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือคอนเซปต์ของแป้นนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องมือในการ input ข้อมูลแป้นทำหน้าที่นำทางคำสั่งการ input ถ้าเกิดเป็นแป้นที่ใช้การพิมพ์เนี่ยฐานข้อมูลของแป้นนั้นมันก็จะเป็นการเก็บอักขระของภาษานะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นแป้นที่ใช้ระบบการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยแป้นนั้นมันก็จะต้องเก็บฐานข้อมูลที่เป็นช่องของการออกเสียงนะครับสำหรับวิวัฒนาการของแป้นพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกก็คือสมิธพรีเมียร์หมายเลข2นะครับที่เป็นแบบ7แถวละ12ปุ่มเรียงตรงกันทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับซึ่งแป้นนี้เนี่ยถูกคิดค้นผังแป้นขึ้นมาโดยนายเอ็ดวินแมคฟาร์แลนด์นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นมิชชันนารีที่รับราชการเป็นเลขาในกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งแมคฟาร์แลนด์เนี่ยก็เดินทางไปหาโรงงานเครื่องพิมพ์ดีดที่อเมริกาครับเพื่อที่จะตามหาเครื่องพิมพ์ดีดที่สามารถผลิตภาษาไทยได้โดยคำนึงถึงระบบการเขียนจำนวนตัวอักษรในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ติดต่อกับโรงงานสมิธพรีเมียร์เพื่อสร้างเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยนะครับส่วนสาเหตุที่แมคฟาร์แลนด์เลือกสมิธพรีเมียร์ให้ผลิตเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยเนี่ยก็เป็นเพราะการออกแบบแค่ของตัวสมิธพรีเมียร์ที่มันมีจำนวนปุ่มเหมาะสมกับจำนวนอักษรภาษาไทยมากที่สุดนะครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องตัดตัวอักษรภาษาไทย2ตัวออกจากแป้นนะครับเนื่องจากจำนวนปุ่มเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอต่อการบรรจุทั้งหมดก็เลยคาดว่าสาเหตุที่ต้องเป็นตัวขอขวดและคอคนเนี่ยมันก็เป็นเพราะเรื่องของจำนวนการใช้งานที่น้อยกว่าตัวอักษรอื่นๆแล้วก็มันเป็นพยัญชนะที่สามารถใช้ตัวอื่นแทนได้ครับโดยที่ให้เสียงใกล้เคียงกันอย่างไรก็ตามเนี่ยการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่มีการบันทึกเป็นหลักฐานนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากกลุ่มบุคคลใดบ้างนะครับนอกจากเอ็ดวินแมคฟาร์แลนด์เนี่ยเราก็ไม่รู้อีกเลยว่ามันมีใครที่อยู่ในวงการสนทนานั้นบ้างนะครับส่วนข้อสังเกตที่สำคัญอีกประการก็คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันมีการจัดลำดับความสำคัญของตัวอักษรไทยแต่ละตัวขึ้นนะครับในแง่ของปริมาณการถูกใช้งานแล้วก็รูปเสียงที่เป็นเอกลักษณ์พูดง่ายๆก็คือทำให้เกิดภาวะต้องเลือกนะครับซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนภาษาไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะหายไปจากระบบการเขียนพ
เพราะว่าการเข้ามาของเครื่องพิมพ์ดีดเช่นกันนะครับเครื่องพิมพ์ดีดสมิธพรีเมียร์เนี่ยมีปุ่มจำนวนมากเพราะว่ามันเป็นเครื่องพิมพ์ดีดระบบที่ไม่มีการยกแค่พิมพ์นะครับก็เลยทำให้ตัวอักษร1ตัวเนี่ยสามารถที่จะบรรจุลงปุ่มได้1ปุ่มเท่านั้นก็คือ1ปุ่มต่อ1ตัวนะครับซึ่งมันก็เป็นผลทำให้การใช้งานเนี่ยมันต้องเป็นไปในลักษณะของการกดจิ้มทีละปุ่มไม่ใช่แบบพิมพ์สัมผัส10 นิ้วแบบในปัจจุบันนะครับทั้งที่ในเวลานั้นเนี่ยมันก็มีโรงงานเครื่องพิมพ์ดีดเลมิงตันที่สามารถที่จะผลิตเครื่องพิมพ์ดีดแบบยกเลื่อนแค่ได้ซึ่งในเครื่องพิมพ์ดีดยกเลื่อนแค่ได้เนี่ยมันจะมีข้อดีคือมันสามารถที่จะบรรจุตัวอักษรได้ถึง2ตัวต่อ1ปุ่มมันก็ทำให้จำนวนปุ่มเนี่ยลดลงนะครับซึ่งจำนวนปุ่มลดลงเนี่ยมันก็คือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการพิมพ์ได้รวดเร็วเนื่องจากนิ้วมือทุกนิ้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอื้อมกดปุ่มบนแป้นได้ทั้งหมดนะครับโดยไม่ต้องขยับทีละนิ้วก็เลยกล่าวได้ว่าความรวดเร็วในการพิมพ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์แรกของการสร้างเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยนะครับคือเราอาจจะมีเพื่อให้ดูทันสมัยเป็นจุดประสงค์หลักในตอนนั้นนะครับหลังจากเอ็ดวินแมคฟาร์แลนด์เดินทางกลับอเมริกาเนี่ยเครื่องพิมพ์ดีดก็ตกเป็นของน้องชายของเขานะครับที่เป็นหมอชื่อว่าจอห์นแมคฟาร์แลนด์นะครับซึ่งจอห์นแมคฟาร์แลนด์เนี่ยก็ได้พัฒนาเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยในรุ่นต่อมาแต่ว่ามันก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนักเพราะว่ามันยังใช้เครื่องของสมิธพรีเมียร์เหมือนเดิมผังแป้นเองก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับจนกระทั่งโรงงานสมิธพรีเมียร์เนี่ยได้ขายสิทธิบัตรการผลิตเครื่องพิมพ์ดีดให้กับเลมิงตันนะครับเพราะว่ากลไกของเครื่องพิมพ์ดีดแบบสมิธพรีเมียร์เนี่ยมันเริ่มที่จะเสื่อมความนิยมลงไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเลมิงตันก็เลยทำการผลิตเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยขึ้นใหม่โดยที่มีนายจอห์นแมคฟาร์แลนด์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาในการวางผังแป้นใหม่นะครับแล้วก็พอเลมิงตันขยับมาทำเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยเนี่ยมันก็หมายความว่าทำให้ภาษาไทยเนี่ยมันสามารถที่จะบรรจุ2ตัวอักษรลง1ปุ่มได้นะครับเพราะว่าเลมิงตันเนี่ยมันเป็นเครื่องพิมพ์ดีดกลไกที่เป็นสมัยใหม่กว่านะครับก็คือมีปุ่มชิฟต์แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยเลมิงตันเนี่ยมันก็ไม่เป็นที่นิยมนะครับเนื่องจากความไม่คุ้นชินของคนไทยที่ต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีการพิมพ์แบบสัมผัส10 นิ้วนะครับจนกระทั่งเวลาผ่านไปเนี่ยแล้วก็มันไม่มีการผลิตเครื่องพิมพ์ดีดแบบเก่าต่อไปแล้วเนี่ยมันก็เลยมีการปรับมาใช้เครื่องแบบเลมิงตันกันหมดเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหมอจอห์นแมคฟาร์แลนด์เนี่ยก็เอาเครื่องพิมพ์ดีดเลมิงตันเนี่ยที่เป็นภาษาไทยนะครับไปวางแสดงที่คลินิกทำฟันของตัวเองนะครับซึ่งมันเป็นคลินิกทำฟันแห่งแรกของไทยด้วยจริงๆอันนี้ผมว่ามันตลกดีนะครับคือหมายความว่ามันเป็น2อย่างเป็นคนละเรื่องแต่ว่ามันอยู่ในแวดล้อมเดียวกันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราอาจไม่รู้สึกว่าการทำฟันมันเป็นเรื่องพิเศษแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคลินิกฟันเนี่ยมันก็คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยคนที่มีกำลังในการเข้าถึงนะครับก็คือหมายความว่ามีแต่พวกชนชั้นสูงที่จะไปทำฟันนะครับเพราะว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ทำฟันกันหลังจากนั้นเนี่ยพอเครื่องพิมพ์ดีดมันเริ่มขายได้ครับจอห์นแมคฟาร์แลนด์ก็เลยสั่งเครื่องพิมพ์ดีดเข้ามาเพิ่มแล้วก็เปิดร้านขายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันก็มีการปรับปรุงผังแป้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคราวนี้เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างจอห์นแมคฟาร์แลนด์แล้วก็นายสวนประเสริฐเกียรติมณีนะครับซึ่งแป้นอันนี้เนี่ยก็คือแม่แบบของแป้นพิมพ์ภาษาไทยในปัจจุบันนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อแป้นเกียรติมณีแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยแป้นเกียรติมณีก็ยังไม่มีปุ่มของขอขวดแล้วก็คอคนนะครับแต่ว่ามีปุ่มพิเศษที่กดลงไปทีเดียวเนี่ยสามารถที่จะได้2ตัวอักษรนะครับซึ่งผมคาดว่าสาเหตุที่เป็น2ตัวอักษรนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันถูกคำนวณมาแล้วว่ามีการใช้งานบ่อยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยปุ่มเดียวกันที่อยู่ในแป้นคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยจะได้เครื่องหมายเงินบาทนะครับซึ่งมันตลกดีก็คือมันกลายเป็นว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้ครับจากเดิมที่ปุ่มนี้มันถูกใช้เยอะมากในสมัยแป้นพิมพ์ดีดต่อมานะครับนายสฤษดิ์ ปัตโชติเนี่ยก็ได้ทำการวิจัยแป้นพิมพ์ภาษาไทยขึ้นมาใหม่แล้วก็พบว่ามันมีการใช้งานมือขวามากกว่ามือซ้ายก็คือไม่สมดุลนะครับเขาก็เลยออกแบบแป้นพิมพ์ปัตโชติขึ้นมาครับโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติผสมกับข้อมูลกายวิภาคครับก็คือมีการเฉลี่ยให้ใช้งานทั้ง2มือเนี่ยเท่ากันนะครับแล้วก็ลำดับนิ้วที่ใช้งานบ่อยเนี่ยไปจนถึงนิ้วที่ใช้งานน้อยที่สุดซึ่งมันก็มีผลวิจัยจากสภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยพบว่าแป้นพิมพ์ของแป้นพิมพ์ปัตโชติเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ได้เร็วกว่าแป้นพิมพ์แบบเก่าหรือว่าแป้นพิมพ์เกรดมณีถึง 25% นะครับแต่ว่าแป้นพิมพ์ปัตโชติเนี่ยมันก็ไม่เป็นที่นิยมในการใช้งานเนื่องจากความเคยชินในการใช้แป้นแบบเดิมนะครับประกอบกับการเปลี่ยนผังแป้นเนี่ยมันต้องอาศัยการลงทุนที่มันไม่น้อยเลยนะครับทางผู้ผลิตเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำการ
เปลี่ยนเป็นแป้นปัตตโชตนะครับเนื่องจากมันก็ไม่มีความชัดเจนจากราชการว่าจะประกาศใช้แป้นพิมพ์ใดเป็นมาตรฐานนะครับต่อมาเนี่ยมันก็มีมติเลือกให้แป้นปัตตโชตเนี่ยเป็นผังแป้นมาตรฐานนะครับหน่วยงานต่างๆในเวลานั้นเนี่ยก็เลยชุลมุนกับการที่จะต้องส่งคนไปฝึกใช้แป้นพิมพ์แบบใหม่แต่ว่าระยะเปลี่ยนผ่านดังกล่าวเนี่ยมันก็มาติดอยู่ในช่วงของเหตุการณ์ทางการเมืองในปี 2516 นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการชะงักแล้วก็เมื่อสิ้นสุดเหตุการณ์ทางการเมืองในครั้งนั้นเนี่ยมติฉบับที่เคยประกาศใช้ปัตตโชตเนี่ยมันก็ตกไปหน่วยงานส่วนใหญ่เนี่ยก็กลับมาใช้แป้นพิมพ์เกตมณีตามเดิมนะครับจนกระทั่งสมอ.นะครับหรือว่าสำนักงานมาตรฐานผลิตกรรมอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้พัฒนาแป้นพิมพ์เกตมณีอีกหลายครั้งก่อนที่จะประกาศให้ใช้เป็นแป้นพิมพ์มาตรฐานสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับความแตกต่างของแป้นพิมพ์เกตมณีในเครื่องพิมพ์ดีดแล้วก็ในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็มีการเพิ่มปุ่มสำหรับเรียกใช้ตัวขอขวดคอคนแล้วก็เครื่องหมายวรรคตอนต่างๆเข้ามานะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการนำขอขวดแล้วก็คอคนเนี่ยกลับมาวางลงบนผังแป้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไปในยุคของแป้นเครื่องพิมพ์ดีดเรื่องนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่มันมีช่วงหนึ่งที่พจนานุกรมเนี่ยเขียนไว้ว่าเขียนถึงตัวขอขวดแล้วก็คอคนไว้ว่าเลิกใช้นะครับก่อนที่จะต่อมาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไม่ปรากฏการใช้งานนะครับส่วนเครื่องหมายวรรคตอนที่เคยหายไปด้วยกันเนี่ยมันก็หลังจากที่ถูกกลับมาไว้บนแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ทำให้เริ่มมีการกลับมาใช้งานแต่ว่ามันก็จะพบน้อยกว่านะครับก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องของความสะดวกในการเข้าถึงที่มันน้อยกว่าเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกดได้โดยตรงจากแป้นนะครับมันก็คือเรื่องของการลำดับความยากง่ายในการเข้าถึงนั่นเองอย่างไรก็ตามนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องนี้ในแง่ของความเป็นมาทำไมอย่างไรมากกว่าที่จะสรุปว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือไม่ดีนะครับฉะนั้นประเด็นสำคัญต่อจากนี้เนี่ยก็คือคำถามที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราคนไทยเนี่ยอยู่กับแป้นพิมพ์นี้อย่างไรนะครับแน่นอนว่าเราอยู่กับการตัดสินใจในอดีตที่มันส่งผลถึงลักษณะการใช้ภาษาเขียนเช่นการสะกดคำการใช้ถ้อยคำสำนวนหรือรูปประโยคนะครับไปจนถึงรูปแบบการจัดหน้าครับตัวอย่างที่ชัดเจนอันหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนไทยบางตัวเนี่ยมันเหลือบทบาทน้อยมากในปัจจุบันนะครับทั้งที่เรายังใช้เครื่องหมายวรรคตอนอยู่นะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราใช้เครื่องหมายวรรคตอนแชร์กับละตินนะครับโดยที่เราไม่รู้สึกตัวว่ามันแปลกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็โทษเครื่องพิมพ์ดีดไม่ได้เพราะว่ามันก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้เครื่องหมายวรรคตอนละตินได้ในมารยาทของภาษาไทยนะครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกอย่างของภาษาไทยก็คือการสามารถที่จะนำตัวอักษรต่างๆที่ถูกตัดออกจากแป้นพิมพ์เนี่ยกลับมาในยุคของแป้นคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าเนื่องจากการขาดหายไปจากการถูกใช้งานเป็นเวลานานเนี่ยมันก็ทำให้บทบาทของเครื่องหมายเหล่านี้เนี่ยมันน้อยลงนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลมาถึงนักออกแบบตัวอักษรนะครับที่บางครั้งเนี่ยก็มีการตัดสินใจที่จะไม่ออกแบบเครื่องหมายเหล่านั้นเลยนะครับหรือว่าออกแบบแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะพัฒนาให้มันแบบมีพัฒนาการที่เท่ากับตัวอักษรอื่นๆนะครับเพราะว่าคิดว่ามันไม่ค่อยมีการใช้งานอีกแล้วนะครับซึ่งกรณีศึกษาหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่างได้เนี่ยก็คือเรื่องของการเลื่อนไหลของความหมายในตัวอักษรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเช่นเครื่องหมาย @ ของละตินเนี่ยครั้งนึงเนี่ยมันเคยถูกใช้งานร่วมกับตัวเลขเพื่อระบุจำนวนหรือปริมาณนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถูกนำมาใช้งานเพื่อบ่งชี้ถึงตำแหน่งที่อยู่ในสังคมออนไลน์นะครับหรือว่าอีเมลนะครับเช่นเดียวกับเครื่องหมายsharp นะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยมันถูกใช้งานร่วมกับตัวเลขโดยการกำกับตัวเลขในลักษณะที่เป็นลำดับนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ถูกนำมาใช้เพื่อการกำกับกลุ่มคำนะครับหรือที่เราเรียกว่า hashtag สำหรับค้นหาข้อมูลในสังคมออนไลน์นะครับจากตัวอย่างทั้งสองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้กับภาษาไทยเช่นกันนะครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่เพียงพอให้เราควรที่จะเก็บเครื่องหมายวรรคตอนภาษาไทยเอาไว้นะครับตัวอย่างต่อมาที่จะสรุปไอเดียของบรรยายชุดนี้ได้ชัดเจนก็คือเรื่องของผังแป้นโทรศัพท์มือถือนะครับหลายคนน่าจำได้สมัยที่เราส่ง SMS โดยพิมพ์ไปที่ปุ่มตัวเลขนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็มีการจัดการที่ต่างกันออกไปตามความสะดวกของเจ้าของเทคโนโลยีนะครับบางเจ้าเนี่ยกอไก่เลข1ขออภัยครับกอไก่เนี่ยมันก็เริ่มที่เลข1ใช่ไหมครับส่วนบางเจ้าเนี่ยมันก็อาจจะไปเริ่มที่เลข2แล้วไหนจะมีเรื่องของจำนวนตัวอักษรในแต่ละปุ่มที่มันต่างกันอีกนะครับหลายคนคงคิดว่าตัวอักษรละตินเองเนี่ยมันก็เกิดปัญหาดังกล่าวนะครับคือมันก็ต่างกันออกไปตามแต่ละยี่ห้อแต่ว่า
อย่าลืมนะครับว่าตัวอักษรละตินเนี่ยมันมีจำนวนไม่มากเท่ากับภาษาไทยคราวนี้เนี่ยเมื่อมันเกิดการคลาดเคลื่อนในการจัดวางเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาเรียกว่าปัญหาได้ไหมผมไม่ทราบนะครับเท่ากับภาษาไทยเนี่ยแล้วก็การที่บอกว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นกับหลายๆภาษาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้สิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันไม่เป็นเรื่องจริงนะครับหรือว่ามันไม่ควรที่จะนำมาพิจารณามาถึงยุคของสมาร์ทโฟนนะครับที่ใช้ virtual keyboard คือช่วงแรกที่เทคโนโลยี touch screen เนี่ยยังไม่พัฒนาเท่าปัจจุบันเนี่ยปุ่มvirtual keyboard เนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็มีระยะห่างที่ค่อนข้างมากเพราะว่ามันต้องเว้นพื้นที่ไว้ให้กับความสามารถในการตรวจจับที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยแม่นยำใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยพอต้องมาติดตั้งภาษาไทยลงไปเนี่ยเนื่องจากเราภาษาไทยเนี่ยมันไม่เคยมีข้อตกลงที่เป็นมาตรฐานร่วมกันนะครับการจัดวางผังแป้นเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเจ้าของเทคโนโลยีผู้ผลิตฮาร์ดแวร์นะครับคือผมคิดว่าเขาก็คงมีการปรึกษาเจ้าของภาษาแน่ๆแต่ว่ามันปรึกษาจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันมากพอไหมสำหรับคำแนะนำที่จะนำมาใช้กับฮาร์ดแวร์เนี่ยคราวนี้เมื่อมันไม่มีแหล่งอ้างอิงที่เป็นมาตรฐานข้อตกลงร่วมกันเนี่ยเจ้าของฮาร์ดแวร์แต่ละค่ายมันก็แน่นอนว่ามันจัดการต่างกันออกไปนะครับผลกระทบมันก็เลยตกมาอยู่กับผู้ใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็นคนไทยเพราะว่าเราต้องเสียเวลาในการสร้างความคุ้นเคยแบบเฉพาะหน้าโดยที่เราไม่มีมาตรฐานใดให้เกาะเลยนะครับความหลากหลายของฮาร์ดแวร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่เห็นได้ชัดว่าเราก็ควรต้องมีพื้นฐานบางอย่างร่วมกันนะครับมีข้อโต้แย้งหนึ่งที่ผมทราบดีนะครับก็คือเรื่องของการที่ประเทศเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นผู้ผลิตทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์แต่ผมเชื่อว่าการสร้างข้อตกลงที่เกิดจากการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครับถ้าเกิดว่าเรามีข้อตกลงที่เป็นมาตรฐานเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าของฮาร์ดแวร์เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะปรับใช้โดยอ้างอิงจากมาตรฐานชุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำถามของผมก็คือเราควรมีมาตรฐานแน่ๆแต่ว่ามีกี่ชุดแล้วทำยังไงถึงจะได้มานะครับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทัชสกรีนพัฒนาขึ้นนะครับหน้าจอเองเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมันก็เลยเอื้อให้เกิดการนำเอาผังแป้นเกล็ดมณีเนี่ยกลับมาใช้งานใหม่คือมองในอีกแง่นึงเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาโดยกับไปดึงเอาความคุ้นชินแบบเดิมมาใช้นะครับซึ่งก็ทำให้เกิดอีกปัญหาหนึ่งก็คือขนาดของปุ่มเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็กนะครับทำให้เกิดการพิมพ์ผิดได้อย่างง่ายดายจนปัจจุบันเนี่ยเวลาพิมพ์ผิดเนี่ยมันแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติแล้วบางทีเราก็ปล่อยไปเลยคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คงเข้าใจข้อความที่เราต้องการจะสื่อสารนะครับวิญญาณที่ผมพูดถึงในตอนแรกเนี่ยก็คือการที่เราไม่เคยให้ความสำคัญกับการอินพุตมากเท่ากับการเอาพุตนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาในต่างกรรมต่างวาระเป็นวัฏจักรที่มันหมุนวนซ้ำแบบนี้มาโดยตลอดนะครับทั้งเรื่องของการที่เราไม่มีข้อตกลงมาตรฐานแล้วก็ปล่อยให้รูปแบบการอินพุตข้อมูลเนี่ยเป็นสิทธิ์ในการตัดสินใจของคนนอกตั้งแต่ผังแป้นพิมพ์ดีดรุ่นแรกมาจนถึงผังแป้นโทรศัพท์นะครับแล้วผมเชื่อว่ามันจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะสร้างมาตรฐานสำหรับการอินพุตข้อมูลในภาษาไทยขึ้นมาเองได้นะครับวิญญาณตัวต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของการเกิดขึ้นจากการสร้างขึ้นของตัวเราเองนะครับก็คือการยึดติดกับความคุ้นชินแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับเราเป็นผู้ใช้งานที่รออยู่เฉยๆไม่คิดล่วงหน้ารอให้ฮาร์ดแวร์เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าบังคับให้เราต้องทำอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยคิดจะทำด้วยตัวเองมาก่อนซึ่งในอนาคตเนี่ยหากระบบการอินพุตข้อมูลเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแบบใช้เสียงนะครับอันนั้นเนี่ยมันก็คือสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องคุ้นคิดแล้วก็กำหนดมาตรฐานด้วยตัวเองนะครับไม่งั้นเนี่ยวิญญาณดวงเดิมก็จะกลับมาหลอกหลอนเราอีกหลายคนเนี่ยอาจเคยลองใช้เสียงในการอินพุตนะครับผมว่ามันตลกที่เราต้องออกเสียงให้ชัดกว่าปกติคล้ายๆเสียงหุ่นยนต์เนี่ยทั้งที่เราสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงโดยที่ไม่จำเป็นต้องพูดช้าๆหรือว่าชัดเจนเกินคำพูดปกติที่เราใช้นะครับเพราะนั่นมันก็หมายถึงความเร็วในการอินพุตข้อมูลเช่นกันผมเนี่ยเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่อยากอยู่กับอดีตที่มันไม่อำนวยตลอดเวลานะครับหรือถึงมีเนี่ยหรือว่าถึงอย่างเนี่ยก็คงต้องคิดถึงสิ่งอำนวยที่เคยได้รับทั้งหมดของบรรยายชุดนี้เนี่ยก็คือความต้องการที่จะชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหาเดิมขึ้นนะครับปัญหาที่มีเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันอาจมีบางคนในที่นี้นะครับที่ได้ฟังบรรยายชุดนี้เนี่ยลองทบทวนในสิ่งที่ผมพูดซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของการออกแบบหรือว่าเทคโนโลยีอย่างใดอย่างหนึ่งเต็มๆเนี่ยแต่มันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในแวดล้อมรอบๆของทั้งสองอย่างนะครับค
คนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ว่าคนที่ทำงานออกแบบเนี่ยผมคิดว่าควรอย่างยิ่งนะครับก็บรรยายชุดนี้ก็จะมีเนื้อหา